สวัสดีท่านครับวันนี้กับพวกผมคลิปนั่นเองตัวอย่างในวันนี้เป็นขวดนมพลาสติกนะครับผมวัสดุเหลือใช้ใกล้ตัวนำมาใช้กันนะครับผมนะครับของใกล้ตัวนะครับผมโอเคครับติดตามชมครับผม